นี้ด้วยเฮ้ยนี่เราเจออะไรอยู่เดี๋ยวหลุยเฮ้ยมาอีกแล้วมองเห็นได้ชัดเฮ้ยเพื่อนๆสามารถยกเลิกคำบรรยายด้วยวิธีนี้ครับถ้าเป็นมือถือนะครับมุมขวาบนของคลิปจะมีรูปสัญลักษณ์ CC เพื่อนๆกดได้เลยครับคำบรรยายจะหายไปแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูป CC เหมือนกันครับกดได้เลยคำบรรยายจะหายไปครับสวัสดีครับเบิร์ดพาหลอนนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆผมเอาคลิปรวมล่าท้าผีของไทยเรานะครับเอามารวมให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมเผื่อใครไม่สะดวกกับการดูไลฟ์สดนี่ครับคลิปนี้ผมรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วครับผมจะมีของช่องไหนกันบ้างไปรับชมกันครับไปพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง Official มาที่ชื่อคลิปว่าขยี้แม่ย่านางเฝ้าเรือโบราณครับผมพื้นที่นี้พี่เจ๋งแกบอกว่าเป็นพื้นที่บนภูเขาครับซึ่งเป็นสถานที่ฝังศพคนจีนเป็นพันศพเลยในสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะนำศพมาฝังเขาก็จะนำศพต่างๆมาพักก่อนมันจะมีเป็นแบบเป็นบ้านพักศพก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้มันล้างไปแล้วครับแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เชื่อกันว่ามีเรืออยู่ลำหนึ่งซึ่งใต้เรือมีผู้หญิงคนหนึ่งมาผูกคอตายอยู่ใต้เรือครับซึ่งมันก็เป็นที่กล่าวขานกันมาเลยว่าเรือตรงจุดเนี้ยเฮี้ยนมากๆผู้หญิงคนเนี้ยพี่เจ๋งบอกว่าไม่รู้เลยว่าวิญญาณที่เจอเป็นแม่ย่านางหรือว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นครับพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม เบิ ตั ก สสะ เนตรกันก่อนครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเฮ้ยมีปากแจแบบสนิมเกอะเลยสาธุเจ้าที่ทางพระแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งหลายที่ดูแลสถานที่ตรงนี้อยู่ค่ำคืนนี้เปิดทางให้ดวงจิตดวงวิญญาณความอาถรรพ์ต่างๆวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ไม่ได้ไปกับร่างที่ไปฝังก็ค่ำคืนนี้ขอให้พบขอให้เจอและขอให้พบเจอให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นพลังงานอะไรก็ได้สาธุเด้อคงเพิ่งมีคนเอามาทิ้งแต่ตอนผมยังไม่มาแหละโอ้ยมีตากับยายก็นี่แหละพื้นที่ล้างมันจะเป็นอย่างนี้พี่โอ้ตากับยายพอเขาไม่ไหวแกแล้วเขาก็เอาแกมาทิ้งเนาะน่าสงสารไปตาแห้งไปหยอดตามานะโมตัสสะภะคะวะโตหยอดน้ำตาเทียมขยับวะนั่นไงเมี่ยมเลยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะพี่มันมีอะไรโผล่ขึ้นมากูบอกแล้วเรือลำนี้กูกลัวมากแล้วก็ไม่รู้ใครเอามาตั้งไว้เนี่ยใต้ท้องเรือที่เขาเจอศพหญิงสาวกันเว้ยใครนี่ไงเมื่อกี้ที่พี่เจ๋งบอกว่าอย่าเล่นอย่างนี้ดิจุดที่เจอศพหญิงสาวเฮ้ยมีเสียงอะไรเดินมาครึ่งตัวเลยนะเดินมาครึ่งตัวด้วยเอาสิเอาโอ้กูลั่นเลยโอ้ยเหี้ยแม่งขึ้นมายิ่งเก่งเว้ยวันนี้มันพาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้กูเคยหลงด้วยอันนั้นน่าจะเป็นบ้านที่ไว้สำหรับพักศพก่อนจะฝังอะไรเงี้ยไปล้างก่อนอะไรประมาณเนี้ยเมื่อกี้นี้มันมีอะไรพุ่งมาเนี่ยเพื่อนกูยังไม่อะไรอ่ะนี่ไงเรืออะไรตัดหน้ากล้องไปแล้วไอ้เด็กนิกเข้ามาหาพี่หน่อย
ต็มไปหมดเลย เฮ้ยมีเลขแล้วเฮ้ย อะไร หายตัวเยอะวะ ตรงชุดไทยอ่ะ มีชุดไทยด้วยเหรอ ทุกคนมีเลขแล้วเมื่อกี้นี้โหา ไม่มันมีชุดไทยตรงไหนวะ 58 ไหน หัวเรือนี่นี่มีร่างดำอยู่กินนะ มึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ยมีชุดไทยเต็มเลย เอาแล้ จัด ว ไป มึง แล้วพรุ่งนี้มาบอกผมด้วย เอา พ แล้ว รุ่งนี้ผม มึง ไลฟ์มาบอกผมด้วย เชี่ย ว่า ใครยืนชุดไทยนะ สมหวังบ้าง เห็นไหม มันไม่มี มีนั่งอยู่นั่นน่ะ ไลฟ์นี้มาเปิด นี่ มีเหตุผลครับ ก็กูก็ดูเหมือนมึง ต่อ นี่แหละ ให้ไลฟ์ ทำไมเห็นอยู่คนเดียววะ ไลฟ์ไปแล้ว ก็เถอะ ยังอยู่ดิเฮียนั่งอยู่ชุ โอ้ ดไทยเนี่ย 158 ก็กูก็ดูอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มี เนี่ยพี่ไปดูดิ ตายแล้ว เดินไปดิ เดินไปดิ พรุ่งนี้มาบอกด้วยนะพรุ่งนี้ผมไลฟ์อยู่พรุ่งนี้ผมไลฟ์ด้วย โอ้ย มาบอกด้วย เมื่อ ว่า กี้ผมเห็นอยู่ในชุดไทยอ่ะ เฮ้ย เดินไปดิ ระวังพื้น เฮ้ยพี่ เต็มไปหมดเลย ทำไมชุดไทยเต็มเลยอะ เออ เดี๋ยว เขาฆ่าตัวตายเขาผูกคอตายแล้ว ระงใต้ท้องเรือด้วยนะ ทำไมต้องเอาชุดไทย ระวั มาง วะ เป็นโผล่ด้วย นอกจากพื้นปูนแล้วมันมีอะไรอยู่ใต้ท้องเรือ ไหน เสียงใครพูด มันอยู่ใต้ท้องเรือไง พี่หน้าใครวะ เฮ้ย เดี๋ยว หน้าหรือแขนน่ะ ว้าว แน่เลย อยู่เฉย ลองดู อ้าวโห มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอะ หรือที่กูเห็นคือตรงนี้ ไลน์นี้ หน้า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พี่ดูดิ ก็บอกแล้วว่ามันเห็น มันไม่ได้มโน ไม่ได้บิ้วให้เชื่อ แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ ก่อนหน้านี้มันชัดกว่านี้ มันเป็นเนื้อหนังมังสาเลย แต่ก็ดูรู้ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย ใช่ ไหนอะ อะไรขยับข้างล่างอ่ะ กูไม่รู้ เป็นเงาเปล่าเนี่ย นี่หน้า ข้างล่างกูโคตรน่ากลัวเลย ผมกล้าพูดเต็มปากว่าผมเห็นเป็นหน้าผู้หญิงเป็นเนื้อหนังมังสาเลยตอนแรกอะ กูชุดไทย แต่พอส่องซูมเข้าไปนี่พี่มันก็เป็นหน้าผู้หญิงจริงๆมันเป็นหน้าแบบเละๆเนี่ย แต่ตอนที่เห็นมันเป็นเนื้อหนังมังสาเลยอ้าวกูลืมไปนิก มันมีผูกคอข้างล่างนี้ด้วย เฮ้ย อย่าวิ่งดิไม่ต้องวิ่ง หน้าดิโอ้ยขน ตาขาวเชียว มึงเห็นไหมเอ้ย อะไรหน้าจะมันเล็กขนาดนั้นมั้ง ไม่ใช่ แต่เหมือนตาแบบตาขวางเลย อุ้ยน่ากลัวว่ะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อะไรวะเฮีย เมื่อกี้เป็นมือเหี่ยว เป็นมือเหี่ยวได้ไงขึ้นมาต่อหน้าผมเลย ๆ วายตัวขายเหี้ยมึงไหนอะตัวขายเหี้ยพี่นะ ไอ้นิก ยิงได้ไง มึงอย่าเล่นอย่างนี้ ได้ไงตัวขายเหี้ย อุ้ยจับขาแล้วดู กูวิ่งไม่ได้นิกหยุดดิกูวิ่งไม่ได้โอ้ยเย้ จับขาด้วย ขี้แตกแล้วมั้งไอ้สัตว์ คนเดียววะ โอ้โหมึงไม่อยากโดนทิ้งมึงลงมาหากูดิมา อ๋อนี่ไตเรือค เฮ้ รับ ยทำไมมันน่ากลัวจังวะ นี่ในส่วนของไตเรือ พี่เพื่อน เฮ้ยชุดไทย ชุดไทยลอยมาอย่างเงี้ยเหรอ ไป ใส่ลอยมาหาวะ เอากูไม่ไหวปะกูจะจับมึงทำน้ำพริกลงเรือเลยอีปอบแดกดากูจะไปดูหนังหน้ามันเฮ้ย เอ้าคือไปถึงนู่นได้ไงวะ อุ้ยตายแล้วกู จะไปยังไงต่อเนี่ย มึงจะไปถึงหัวเรือไม่ถึง มึงอย่าพึ่งดิกูจะถึงกูต้องถึงดิโอ้มาทำเหี้ยอะไรล่ะหน้าตรงไหนวะไอ้นิกที่เห็นหน้าที่เป็นหน้าผู้หญิงอะ หน้าเหี้ยเลยนั่นเนี่ย โอ้โหไอ้ ตร เหี้ย ง นี่ นั้นนะครับ โอ้แล้วแม่งทำไมไอ้ชันนี่แม่งห้อยหน้ากลัวเหลือเกินจังวะ เหี้ยอันนั้นใส่เส้นผมไหมนะ ไอ้เส้นผมไหนไอ้เหี้ย เดียวเห็นหน้าใช่ไหมใส่ผมเขาไหมนะ ใช่ที่ไหนโอ้ยผูเฮ้ย แกเดินสนุก เหี้ยอะไรวะเฮ้ยนี่กูไม่ไหววะเฮ้ยผู
พ่อล้อมกูไม่เอาอะไรสัตว์เดี๋ยวกูแกงไว้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรมา เฮ้ยชุดร้อยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไงเนี่ยไปไกลๆเย้ยเสียกูหลงแล้วเต็มหัวกูเดี๋ยวอาจจะ กูรู้ว่ามึงอยู่ดูนะหัก ไม่ แน่ ได้นะเฮียล่วงไปนะ ๆกูรู้นะโอ้แม่ง เอาอีกแล้วว่าทุกคนปุ๋ยตาน่ากลัว ไม่ใช่แล้วกลัวแม่ยานาง น่ากลัวว่ะ กลัวแม่ยานางเรือกลัวจะจัดไรเด็กกลัวแม่ยานางเรือกลัวแม่ยานางเรือ ใช่ไหม ใช่ เนี่ยก็ต้องใช่ ลักษณะกูว่าใช่ ไม่ใช่ดวงวิญญาณหรือผีที่ตายในนี้แน่ๆแม่ยานางเรือ ทำไมแม่ย่านางเรือ เหมือนในหนังอะ โอ้เหมือนในหนังเลยเนาะ เละจัง อะไรวะ เอาดิถ้าออกมาทีกูจะคัน แต่ผม น้ำ คิ แม่ ด งไป ว่า แกงหน่อไม้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นผีนะ กู ผม ชอบ คิด มาก ว่า เลย คนที่มาฆ่าตัวตายมากกว่า อันนี้ มาสภาพแบบ เอาไปขยี้ ขยี้ขยี้คันในเขียวช้ำไปแล้ว โอ้โหขึ้นมาแล้วเลย ไม่ต้องวิ่งไอ้นี่ไอ้เหี้ยคันดิมึงคันดิคันแม่งเลย ชุดไม่ได้ร้อนมีรถไฟเดินเหรอ ตดแตกแล้วกู อยากรู้ไหมเดี๋ยวกูเดินไปให้ ใช่ แม่งแล้วก็เดินยากเหลือเกินไอ้เหี้ย สวัสดีครับพี่แหมม โอ้โหเมื่อกี้มันพุ่งขึ้นมาจากนี่เลย ผมว่าไม่ใช่ พุ่ แม่ งขึ้นมา ย่านาง นี่เลยพุดมานี่เลย แม่ย่านางน่าจะมาทรงดีกว่านี้หน่อยอูนี่มาดับปีนู่นเนี่ยแม่ย่านางป่ะน่ะ โอ้ยเหี้ย ลางเบิ่มเลย แกงไม่ละแกงเปิดไอ้สัตว์ ดู หา ร่าง กิน ให แก ญ่ งอ เล ย่าย ง นะ อื่นแม่งได้ไอ้เหี้ย คนลุก ขนลุก ไม่น่าใช่สักตัว ผมยืนเฮ้ยโอ้โหเฮียโอ้โห เฮ้ยใจทนิกก็มาวะ เฮียโอ้โหทำได้ไงวะอือหือเฮ้ยเฮียมีเสียงอย่าอ้าวเล่นแล้วปลดปล่อยเหรอ จะออกไปแต่ขอบฟ้า อือหือ เฮ้ย อะไร ทองเหรอ มีกำไรเพชรพลอยด้วย อืมเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะเกี่ยวเกี่ยว เฮ้ย อะไรไม่รอเลยเนี่ย ไปได้เด็กรอก่อนเด็กจะพึ่ง เอ้า อะไรวะ เจ็บเลย พี่ครับมันมี อะไรวะ อยู่เฉยบีบแบบอย่างแน่นเลยแล้วก็ สวัสดีจ้าคะแนน ถ้ารับถ้า สุ รู้ พรรณบุรีรับช มา มชัดเจน ไอ้นิกมันจัดให้แล้ว อย่าพึ่ง มึงบิดแรงๆเลย เอาให้แกจะโกรธหรือแกจะเคิมเรื่องของแก เอออื้อหือเสียงมึงนี่สุดยอด แล้วนิก อย่าไปกลัว ไปนี่มากไม่ได้ด้วย เอาเลยนิก ไปไม่ได้แล้วเนี่ย ดวงจิตดวงวิญญาณแม่ยานาง ครบยัง ครบหมดทุกตัวแล้วมันไม่มีหัวให้ เฮ้ย ไอ้นิกไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ย สุดยอดเลย บิด อะ เข้าไป ไม่ต้องกลัว พี่อยู่นี่อย่าวิ่ง นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่เมตตาและให้กำลังใจพวกเรานะพี่นะ เข้าๆ 25%อีกเช่นเคยของคลิปของพี่เจ๋ง เพียงแค่ 25%หลังจากนั้นยาวๆไปรับชมกันได้เลยครับ นี่เลยตามช่องนั้นเลย เรามาดูช็อตนี้กันครับ ผมชอบช็อตนี้มากทุกคนดูนะ เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีช็อตหนึ่งที่ถ่าย โอ้โหทุกคนครับนี่ครับ นี่ครับ ตาโอ้ my god โอ้ my god และหลังจากนั้นก็เจอแบบเป็นชุดไทยบ้าง แล้วก็เ
เป็นเสียงแล้วก็เป็นอย่างที่ผมได้เปิดดูไป แต่คร่าวๆเดียงประมาณนี้แหละครับ สนุกมากเลยของพี่เจ๋งอ่ะขอบพระคุณคลิปจากพิสูจน์ศาสตร์ด้วยครับผมสุดยอดมากเลยคลิปนี้ จุดตกเครื่องบินครับผม นี่คือไฟล์ D13 ครับผมชื่อคลิปของเขาชื่อ จุดตกเครื่องบิน เป็นอุทยานที่เคยมีเครื่องบินตกอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่บริเวณนี้เลย และพบร่างผู้เสียชีวิตที่เกิดจากเครื่องบินตกโอ้โหเหียนไม่เหียนประวัติมีแค่นี้ครับ ต้องให้ไฟล์ D13 เป็นคนนำพาเราไปครับ ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน ลุย ไปครับผมเฮ้ยคนหน้าผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ นี่ไงซ้ายมือ ไหน อุ้ย ไหนพี่ ต้นไหน นี่ไง โอ้ ไม่กลัวเลยเหรอ เป็นเรื่องละผมเห็นอะไรไม่รู้เต็มเลยนะเห็นไหม ไหนไปดูดิ เนี่ยตรงไฟเนี่ย ไปดิไปดูดิ เพียบเลย ไปดูดิ อยู่กันเพียบเลย อยู่เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวลุยใจเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่าไป อันนี้ผม ทุกคนฮะ ไม่รู้จัก เชื่อไม่เชื่ ป อก ติจะเป็นพี่เอ็ม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะใครจะว่าเราจัดฉากก็ได้ แต่ท่านดูฮะสิ่งที่เราจัดให้พวกคุณดูฮะ โหดจริง โอ้โห โหดจริงครับ ผมบอกให้คำเดียวเลย ผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะครับ ขออนุญาตเดินผ่านไปดูจุดที่เครื่องบินตกนะครับเฮ้ยหลุย อะไรอะ เสียงเคาะ อ๋อหลุย เฮ้ย โอ้ยดูจากต้นไม้เมื่อกี้สุดยอดเลยอะ เสียงใครกรี๊ดวะ เฮ้ย เอ้ยนะ ครับหนึ่งนะ อะไรพี่หลุย ผมว่าผมเจออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตรงไหน จริงอะเนี่ย ไหนยี่ซูมก่อนดิ สารพระภูมิเหรอวะ ได้ไหมซูม โอ้ เฮ้ย อะไรเขียวๆวะ แป๊บนะ เดี๋ยวอะไรเขียวๆ เห็นป่ะพี่ ซูมได้ป่ะ ไหน ซูมอยู่ ไหนดูหน่อย เนี่ยสารพระภูมิหรืออะไรวะเดินขึ้นไปดูไหมไอ้สารพระภูมิ เฮ้ยไม่ใช่สารพระภูมิแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวพี่หลุยซูมออกชุด แล้ว พี่ ชุด ครับ พี่ ชุด ครับ กับ ตอ สาน ร แรกผมนึกว่าผมเจอสารพระภูมิ เขาตั้งไว้ทำไมอะ แต่ไม่ใช่เขายืนจ้องอยู่พี่และ เหมือนชุดอันเนี้ยอะไรนะเขาเรียกว่าชุดอะไรนะ เหมือนชุดแม่เลย ใช่ เดี๋ยว หายไปแล้ว หูยนี่หมายความ หาย ว่า ไปแล้วพี่หลุย เฮ้ย สถานที่ตั้งนี่คือเพื่อ หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้ วิญญาณ เดี๋ยว ที่ เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าสารพระภูมิพี่จริง ที่ตก เฮ้ย จาก เหมือน เครื่ แม่ องบิน ก็คง เพราะว่าไกลแล้วคราวเนี้ยมันมืดผมก็เลย เอาอย่าง มัน นี้ ทุกคน แล้วพอซูมไป ใครเห็นแบบเราพิมพ์ก็มาทักเลย ไม่ใช่สารพระภูมินะครับ ไม่ใช่สารพระภูมินะ เฮ้ยแต่ ชื่อน้ำหอมไม่ใช่น้ำฝน พี่หลุย มันไม่มีเฮ้ย เดี๋ยว ชุดแม่ ชุดแม่โอ้โห เดี๋ยว ชุดแม่ ชุดแม่ ไหนอ่ะ จริง ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย พวกชุดไทยหรือว่าอะไรพวกนี้ดูน่ากลัว แล้วดูดิ ไหนอะ เฮ้ หายไปแล้ว หายไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีประเด็นว่ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู มันไม่มีเฮ้ย เดี๋ยว จากตรงนี้ แม่ อะ ชุดแม่โอ้โห เนี่ยทุกคน ชุดแม่ ลอยอยู่ข้างบนน่ะ ไหนอ่ะ จริง ไม่เห็นเลย แล้วหายไปเลย โคตรน่าเลย แล้วดูดิ ไหน หาย อะ ไปไหน เฮ้ย หายไปไหนวะ พี่หลุย เฮ้ย ไม่รู้ หาย เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่นี่ เฮ้ย อยู่นี่ พี่หลุยเขาว้ามาได้ไงวะ เดี๋ยวนะ เขาว้ามา เมื่อกี้แม่อยู่ตรงนี้ เอ้ย แม่อยู่ตรงนู้น แล้วเขาว้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราไม่อาจชี้ได้นะ เพราะตรงนี้ โอ้ อุ้ย พี่หลุย เฮ้ย เอาอย่างนี้ เอาแล้ว ค่อยๆเดินเข้าไปพี่เอ้ยเดี๋ยว อุ้ยอะไรวะเนี่ย ชุดไทยน่ากลัว ตานี เดินเข้าไปดิหลุย เขาอยู่ไหน พี่ ใจเย็นค่อยๆเดิน ออกไปเลยดีกว่า เดี๋ยวหลงหลุยเดี๋ยวหลง อย่าไปท้าเขา ของจริงทั้งนั้นเลย ไอ้หลุย หืม อย่า พี่ เพิ่งนะ ช่วยแล้วเงาดำสีขาว เดี๋ยวก่อนนะเป็นเรื่องแล้วหลุย สารเบิ่มเลยอะ สีขาวดำสี น่าจะแบบว่า เงาดำสีขาว สร้างไว้ให้ผู้ที่เสียชีวิตจากการ
เครื่องบินตก เดี๋ยวทุกคน มานี่แล้วอุ้ยน่ากลัว เฮ้ย มานี่แล้วมานี่แล้ว พี่ครับ ผมรู้แล้วที่พี่เห็นสีขาวคืออะไร อะไรอ่ะ อุ้ยแสบว่ะ แม่หมา แล้วผมรู้แล้วด้วยว่าที่พี่เอ็มเห็นสีขาวคืออะไร ไอ้หลุย ไม่ใช่คนเก็บเห็ด เห็นแบบที่กูเห็นไหม ที่พี่เห็นน่ะไม่ใช่คนเก็บเห็ดพี่ สบาย แต่ผม เขียว เจอแล้วว่ามีหุ่นรูปปั้น ใส่ชุดสีขาวอยู่พี่ เอ้ยเห็นมันเห็นดวงไฟเลย เดี๋ยวมันเห็นดวงไฟเลยหลุย ไปดู ขออีกรอบชัดๆเลยไปพี่หลุยขออีกรอบชัดๆ แล้ เล วย มีรูปปั้นใส่ชุดสีขาวด้วย แล้วก็เงาดำสีขาว ใช่ เงาดำสีขาวเป็นไงวะ สีอะไรไม่รู้นี่เราเจออะไรอยู่ เดี๋ยว นี่เราเจออะไรอยู่ เดี๋ยวหลุย เฮ้ยมาอีกแล้ว แน่จริงว้าจริงว้า เดี๋ยว ทางมันเดินยากนะพี่ระวังนะ พี่หมวยมาแล้ว แล้วมันเดิน สวัสดีจ้าเชฟสวัสดีครับอุ้ย เฮ้ยเหมือนมีสิ่งของอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนจากเครื่องอ่ะแล้วมันตกลงมา ใจเย็นๆเดี๋ยวสำรวจ อุ้ย อุ้ย แม่งสองฝั่ง พี่หมวยใส่ชุดนอนเดินเลย นี่อะไรวะเนี่ยอุ้ย ไปทางไหนวะ โหดมาก อนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาจากเจ้าหน้าที่เลยนะค อุ้ รับ ย นี่คืออนุญาตนะฮะ ฉันนั่งหายเลย แล้วที่เขาบอกว่าเคยมีคนแอบไปปล้นเข้ามาแล้วหลงด้วยนะ อ๋อพี่เอ็มนั่งบัญชาการอยู่ที่ มันมีทางขึ้นไปข้างบนอ่ะมันคืออะไรเหมือนมีคนเดินขึ้นไปอ่ะ ไม่มีคนที่นี่ไม่มีคน เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่นู้นนะน่ะข้างบนอ่ะ ไม่มีคนครับ ลักษณะคล้ายบันได วิ่งอะไรบอกแล้ว ก็เมื่อกี้บอกว่าเห็นใครเดินล่ะมันไม่มีใครเดินอยู่แล้วแล้วใครจะเดินขึ้นไป เฮ้ เฮ้ ย ยมันมีแต่ต้นไม้อะตรงบันไดเนี้ย แต่เนี้ย เอ็มมันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเหมือนเขาเป็นอะไรเป็นแป้งอ่ะเหมือนแป้งอ่ะสองต้นติดกันอ่ะ เฮ้ยใช่พี่เออ มันเป็นสัญลักษณ์อ่ะแล้วมันเป็นรอยเก่ามากเลยดูดิ ผ้าสามสี เฮ้ย ไอ้ยเก่ามากเลยอ่ะ มันเป็น เก่า รอยเก่ามากเลยมัน เก่ามาก เดี๋ยวผม หนู ลอง ขอ เดิน ขึ้น ขึ้น บัน ไป ได นิ ได้ ด ไหม นึงก่อ คะ นเพราะว่ามันอันตรายนะ เอ้ย เฮ้ยพี่หลุย ขึ้นไปก่อนถ้าไปไม่ถูกให้ลงกลับมา เพราะว่าทางมันซับซ้อนแล้วมันลึกมาก พี่หลุยพี่ ว้ายพี่หลุยเมื่อกี้มีเสียงผู้หญิงแหกปากใส่แกเดินขึ้นไปเลย ได้ยินปะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ผมได้ไม่แน่ใจว่านึกว่าเสียงพี่หมวย เป็นเสียง เฮ้ยมีคนวิ่งหา ตะโกนลง หยุด มา ก่อนพี่หลุยช้า แต่พี่เอ็มบอกว่าไม่มีใครแล้ว ๆ นะ อะไรอ่ะ แต่มีเสียงคนวิ่งมาเนี่ยเสียงคนวิ่งมา เหมือนเสียงคนกรี๊ด ขนลุกว่ะเอาดีๆเฮ้ย มีคนยืนอยู่ตรงใต้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้พี่น่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะที่มี ศา หลัง ลา คา เหรอ อะไรไม่รู้อะ พี่พักซับเสียงอะไรวะเฮ้ย มันมีเนี่ยมันคนเดินมาตลอดเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรวะ สักพัก อะไรอยู่ด้านบน นี่ นะ นะเกิดอะไรขึ้นนะ เจอกันที่จุดเปิดรายการนะ เฮ้ยพี่ระวังนะ เฮ้ยพี่หมวย เฮ้ยอะไรวะบนต้นไม้อะ เราก่อน เฮ้ยเฮ้ยแอม คุณดิกกี้ได้ยินปะเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี่ มันมีคนยืนอยู่ตรงนี้พี่อยู่ใต้เนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ คือทั้งที่เราเห็นว่ามีคนเดินแต่มันทางตันเว้ย ใช่พี่ทางตันเฮ้ย อะไรวะ ทุกคนครับทางตัน พี่พึกเดิน และที่เห็นกันคืออะไร ทาง พี่พึก ตั เดิ น น เลย มา ครับ แล้วถ่ายมันเป็นทางเว้ย คือเห็นคนเดินแต่มันไปไม่ได้แล้วมันสุดทางตรงนี้ เฮ้ย ทุกคนเห็นปะ จะไปได้ไงพี่ เกิดอย่างเดียว เฮ้ย ถอย ถอย อะไรวะ ถอย เฮ้ยพี่ ถอยพี่พึกระวัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยกรีดวะ มีเสียงเยอะเว้ย ระวังนะพี่พึกระวัง เดี๋ยว ได้ไหม อ๋อก่อนพี่หมวยอีกเหรอ ขอมอง ถ หน้า อย ก่อน แต่ได้ยินเมื่อกี้ ระวัง เองผมได้ยินเมื่อกี้เองนะเรื่องเสียงอะ อยู่ข้างบนพี่ มันดังชัด จริงจริงใช่พี่ เฮ้ย ช่วยด้วย
บอกแล้วผมบอกแล้ว เอ็มเขาบอกว่าช่วยด้วยอ่ะ ขานครับไม่ขานไม่ขานไม่ขาน อุ้ยอุ้ยเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เสียง ไม่ น่าก ดี ลัว แล้วอ่ะพี่ เอ็ม ช่วย หนู ด้วย ไม่ไหว ช่วยด้วย เอ็มเขาไม่ไหวแล้วมันแรงเกินไปอ่ะ เย็นก่อน เขายืนจ้องอยู่อะเนี่ย please change battery อีเจ๊เขายังอยู่อีเจ๊ ใครวะอุ้ยพี่ระวังนะอุ้ย เฮ้ย หรือว่ามัน ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนี่อะไร please วะเนี่ย change battery ดูดิได้ยินไหมทุกคนครับถ้าอยากให้ช่วยก็ทำให้ดูหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาลุก พี่ อุ้ยแต่เขาไม่ไปไหนด้วยนะ เดินไปนิดนึงดีไหมนิดนึงดีไหมแบตหมดใช่ไหม ใช่ครับ อุ้ยเขาไม่ได้เขาไม่หนีไปไหน ได้ปะ ด้วยเฮ้ยพี่เสียง อุ้ยทุกคนดอกสุดท้ายเมื่อกี้นี้ เสียงกรี๊ดมาจากด้านในเลยนะ มีเสียงพี่เอ็มใช่ไหมเสียงพี่เอ็ม อันนี้เสียงพี่เอ็ม เสียงเหมือนมี ตะ คน โกน อะ มา เดี๋ยวเดินไปหาพี่เอ็มเถอะ อะไร พี่ มีคนเป่าหูอ่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ก็เสียง มัน ก เห รี๊ มือ ด น แบ เป็ บ น ก คลื่น รี๊ด คลื่น แบบ แบบ FM หรืออะไรสักอย่างมันคืออย่างเงี้ยแล้วมันเข้าหูอ่ะใครวะ หรือว่าเขาทำเฮ้ยอะไรวะอุ้ยพี่เอ็มบอกว่าอุ้ยใครกระตุกหลังไม่รู้พี่อุ้ยไปดีกว่าพี่เสียง นี่อันเนี้ยนี่ไงเมื่อกี้ไง อุ้ยเขาไม่ได้เขาไม่หนีไปไหน ได้ปะ ด้วย มันเสียงไม่ พี่เสียง อุ้ยเสียงนี้น่ากลัว มี เสี เสี ย ย ง ง นี้น่ากลัว พี่เอ็ม เสียงนี้น่ากลัว นี่ครับผม นี่เป็นคลิปส่วนหนึ่งของช่องไฟดี13ครับผม กับการไลฟ์สดจุดเครื่องบินตกครับผม ใครอยากดูเต็มๆนะ เข้าไปรับชมทาง YouTube ของไฟดี13ได้เลยนะครับ เป็นคลิปสนุกๆ เยอะแยะมากมายครับของช่องนี้ นี่ก็เป็นแก๊งของพี่เอ็มเขานะครับผมกับสถานที่ที่เป็นอุทยานที่เคยมีเครื่องบินตก ถ้าทุกคนสังเกตช่วงแรกๆ เขาจะมีศาลพระภูมิด้วย ไม่ใช่ศาลพระภูมิสิ ต้องเป็นศาลที่นี่ครับ เป็นแบบคล้ายๆศาลจะเป็นศาลใหญ่ๆนี่ครับ เป็นศาลแบบน่าทำมาเพื่อน่าจะทำให้กับดวงวิญญาณ ไปที่คลิปโนอามาที่บ้านอิสลามครับ ไปดูประวัติกันนะ บ้านอิสลามที่เคยมีประวัติเมียหลวงสั่งฆ่าเมียน้อย ยกบ้านและโนอามาเนี่ยพบกับชุดขาวปริศนา แล้วก็เรื่องราวแปลกๆหลอนๆอีกเยอะแยะมากมายสำหรับโนอาที่มาในครั้งนี้ครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันบ้านอิสลามครับ ผมไม่รู้ว่าการเรียกผีของอิสลามเขาเรียกกันยังไงไม่เหมือนคนพุทธที่เขาจะเรียกแบบว่านะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเป็นอิสลามเนี่ย สวัสดีครับ เราก็ไม่รู้เลย สวัสดี400ท่านด้วยนะครับ ผมประกอบไอ้นี้ให้เขาดีกว่า แม้แต่ โอ้โห เขียนคลิป ทำไม ท้ายเลย อะไรวะเนี่ย ไม่เอาเสียว ผมเป็นคนดีประกอบตู้เย็นสวัสดีครับเจ้าของบ้านวันนี้เดี๋ยวผมมาทำความดีให้นะ จะเอาฝาตู้เย็นเนี่ยไปประกอบคืนให้นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรนะนี่คนดีเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโนอามาคนเดียวสุดยอด ทุกคนเสียงอะไรวะ เฮ้ยว่ะมีเสียง ได้ยินปะ แต่ไกลเสียง มันเป็น ไกล เสียง ๆ เห ห มื น่ อ อย นคนแบบเนี่ย เสียงใกล้ๆเสียงใกล้ เดี๋ยวอย่าขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะครับอุ๊ย ๆยิน เดี๋ยว ครั นะ บยินถ้าอิสลามก็ยินน่าจะเป็นยิน ผ้าม่านเหรอฝุ่นเต็มเลย
ห้องนี้แม่งเพดานถล่มแล้วว่ะ หืม ผมรู้สึกแปลกๆตรงนี้มากเลย ผมอยากตั้งกล้องแล้วก็ไปนั่งตรงนี้มากเลย ดูดิ ดูม่านดิ ถุย เดี๋ยวดิเดี๋ยวเข้าไปสำรวจก่อนแล้วกัน โหคิวมาไม่ทันพี่กำไรเมื่อกี้ เฮ้ย ประตูเปิดว่ะวันเนี้ยได้ยินเสียงอ่ะ มีเงาแล้วเลยยังไม่เห็น ขออยู่ในห้องน้ำนี่ให้เห็นทางขึ้นทางลง ผมจะทำการส่องกระจกเรียกผีอยู่แสบตามากเลย ไฟ เห็นไหมเห็นกันไหมดวงวิญญาณสัมภเวสี ถ้าของอิสลามจะเป็นยินใช่ไหมยินเขาเฮ้ย อะไรวะ เอาไฟฉายอยู่ไหนวะ อะไร น่าจะแรงอยู่ครับโลเนี้ยฟ้าร้องเหรอเสียงฟ้าร้องเหรอขึ้นบันไดมาแล้ว โนอาหุยลมแรงแล้ว โอ้โหเฮ้ย ลมแรงจัด ทำไมลมมันแรงจังวะ หือแล้วก็เสียงเดินตลอดเลย กลับบ้านได้ไหมยังเสียงแล้ววะ เก่งว่ะว้าว ทุกคนมันเหมือนมีคนเหยียบ ตอนตั้งกล้องอ่ะ มันเหมือนมีคนเหยียบอะไรไม่รู้อะแถวหน้าห้องน้ำอะโอ้ยบรรยากาศวันนี้น่ากลัวชิบตัวเนี้ยบรรยากาศเฮ้ยทำไมไฟเป็นงี้วะเชี่ย อุ้ยอุ้ยเอ้ยมันอุ้ยเรียบร้อยยืนอยู่หน้ากระจกหน้าต่าง เรียบร้อยครับผีหลอกครับ มาอีกรอบไม่เจอ อ้าว เฮ้ย อุ้ยไอ้ม่านนี้ทำไมมัน น้ำโมตัสสะก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ผมหาที่ตั้งกล้องก่อน ผมรู้สึกว่าวันเนี้ยกูโดนแน่นอน กลับบ้านได้ไหมเนี่ยลองซะแล้วกูเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะแรง ผมรู้สึกว่าวันเนี้ยตรงกลางเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองตั้งกล้องดูนะโอ้โหเชี่ยนี่รอบที่แล้ว นี่ดูม่านดิเฮ้ยทุกคนถ้าผมตั้งกล้องตรงนี้ใช่ปะเฮ้ยดูม่านดิเฮ้ยเดี๋ยวนั่นน่ะเห็นปะเนี่ยหน้าห้องน้ำอ่ะผมลองตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวผมไปยืนตรงกลางโอเคนะไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมรีบวิ่งมาเอากล้องไว้โอเคปะเจ้าของบ้านครับ เฮ้ย เดินผ่านหลังโนอาไปแล้ว ผมรู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้แม่งแปลกมาก
เดินเสียงเงียบกิ๊บ ตอนที่ผมตั้งกล้องอยู่แม่งรู้สึกแบบ ทุกคน เฮ้ย อ้าว อะไรกิ้ง โปรโตไกด์ ลมเหรอ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมว่าผมหันทันอยู่นะ มันเหมือนมีอะไรกิ้งไปตรงนู้นอะโอ้โห รูปเต็มโอ้โหเหยียบแบบ เฮ้ย ถ้วยเหรอ ตอนแรกมันอยู่ตรงไหนอะแล้วทำไมหน้าต่างนี้มัน ห้ามนะ หรือว่าลมพัดแล้วมันกระเด็น เป็นไป เฮ้ย ได้ บรรยากาศน่ากลัวมากเลย ไม่ เดี๋ยวลองห้องนี้ไม่เคยได้ตั้งกล้องเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ บรรยากาศน่ากลัวจริง เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงระเบียงเดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ โอ้โหระเบียงอีก ไฟมันสว่างเกินไหมบางทีแบบ ใจเขาก็กล้าโนอาอุ้ยอะไรวะไม่ต้องมีผีหรอกครับ มาบ้านร้านคนเดียวผมก็ไม่มา เสียงเหมือนฝาชักโครกไงไม่รู้เลย เสียงเหมือนฝาชักโครกดังแบบ ใช่ไหมเฮ้ยมีกระจกอยู่อ่ะ ลองส่องดูดิอัสสลามุอะลัยกุมครับยูฮูยูฮูแสบตาผมต้องแบบหลีไฟเบาๆ คุณลุกนะคืนเนี้ย โอ้น่ากลัวนะ ฝุ่นอัสสลามุอะลัยกุม เป็นชุดคลุมแบบอิสลามเงี้ยเหรอ สีขาวเงี้ยยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ ผมเห็นไอ้ม่านนี้ทีไรหลอนตลอดเลยว่ะ มันเสียวหลังอะทุกคน อันนี้กระจกที่มันแตกไปแล้วนะ หลังผ้าม่านฮะ มันโดนลมแล้วมันคือต้องบอกก่อนกระจกอะมันครึ่งหนึ่งไง แล้วผมไม่สามารถที่จะแบบ มองเห็นได้ชัด เฮ้ย เดินอืม ม่านปะวะ เฮ้ย ไม่หรือม่านหรือตอนที่เดี๋ยวนะ มันเหมือนมันก็คล้ายๆม่านอยู่มันปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วผมก็หัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวห้องแม่ง ไม่ได้ใหญ่นะแต่ มาเหมือนพ่อคงเลย เดี๋ยวนะ ทุกคนตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นม่านหรือเปล่า เพราะตอนที่ผมส่องจากกระจกอะเนี่ยลมมันพัดแบบเนี้ยตลอดเว้ยแล้วผมก็คิดว่าแบบไอ้เหี้ยม่านแม่งไอ้นี่ปะวะเฮ้ยไม่ใช่ม่านเหรอ แต่ผมก็หันกล้อง ผมก็เดินเข้าไปดูแล้วแม่งก็ไม่มีอะไรนะเว้ยเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่มี แล้วม่านมันสีขาวหมดเลยไงแปลก เดี๋ยวผมลองส่องใหม่อีกรอบดิคือผมพยายามเนี่ยเห็นนะ เห็นปะเนี่ยเห็นปะม่านมันตีไปมาไง เป็นไปได้อยู่นะ ไม่ใช่อ่ะ เมื่อกี้มาเป็นพวกคงเลยอ่ะ เช่นวันนี้แม่งบรรยากาศแม่งหลอนจัดอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมตั้งกล้องมุมนี้อีกอันหนึ่ง อย่าลืมว่าพวกคงนี่ก็มาจากอินโดนีเซียก็อีกก็มุสลิมใช่ไหมล่ะ ก็ไม่แน่นะพวกคงที่พวกคงบุกไทย เ
กล้องขยับอ๋อคาราโซ่เหรอ เชี่ยทุกคน คือบรรยากาศแม่งจริงจบก็ร้องนะ ลมพัดกล้องเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ อาจจะเป็นลม ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไร เอาล สั ม กอ แร ย่าง งมาก แต่ เล ผ ย ม เอ้ยแต่ลมหยุดไปแล้วนะ ม่มั่ใจว่ ดูผ้าม่านดิผ้าม่านนิ่งเชีย เฮ้ย เสียงเหมือนสวิตช์เลยอืมอ่ะทุกคน เดี๋ยวยังไม่จบ เปิด ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวไหนวะ อ่ะ ไปครับโนอาสาขา2 ไป นี่ครับผม นี่คือส่วนหนึ่งจากไลฟ์สดครับ ผมขอพาไปดู VAR ช็อตเดียวคือช็อตที่ส่องผ่านกระจกอะครับ ทุกคนนี่1ช็อตนี่ครับผม นี่คือบ้านอิสลามที่มีประวัติเมียหลวงฆ่าเมียน้อยยกครัวครับสิ่งที่เขาได้เจอในวันนี้นะมีร้องกลับด้วย สุดยอดเลยครับผม สุดยอดมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ขอบพระคุณคลิปจากโนอาด้วยนะครับผมยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันไปครับ จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วกดแชร์ให้ผมด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผม3 ทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ